ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับความเที่ยงตรงตามเกณฑ์อีกชนิดหนึ่งนะครับเมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องความเที่ยงตรงตามสภาพไปนะครับวิดีโอนี้จะโฟกัสหรือให้ความสำคัญที่ความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นะครับหรือ predictive validity นะครับซึ่งเป็นความเที่ยงตรงที่ได้มาจากการนำเอาผลการวัดของแบบทดสอบที่สร้างขึ้นเนี่ยไปคำนวณหาความสัมพันธ์กับเกณฑ์ในอนาคตนะครับเพื่อที่จะเอาผลการสอบไปพยากรณ์ผลสำเร็จในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นความเที่ยงตรงหนึ่งที่ต้องอาศัยเกณฑ์เป็นเครื่องช่วยตัดสินแต่เกณฑ์ของความเที่ยงตรงแบบนี้นะครับเป็นเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์เนี่ยต้องเก็บรวบรวมคะแนนจากแบบสอบถามไว้ก่อนแล้วทิ้งระยะเวลาไว้สักระยะหนึ่งนะครับอาจจะทิ้งไว้เดือนหนึ่งนะครับเดือนหน้ากลับมาดูอีกทีไตรมาสหน้าปีหน้าหรืออาจจะเป็นปีการศึกษาหน้านะครับการหาความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์จึงต้องรอใช้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วจึงนำผลคะแนนที่ได้เนี่ยจากแบบสอบถามหรือแบบทดสอบที่สร้างขึ้นไปคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์หรือค่า R ของเราเนี่ยนะครับเช่นคะแนนจากแบบสอบถามวัดความถนัดทางการเรียนวิชาศิลปะหรือว่าถือเป็นตัวพยากรณ์นะครับเป็น predictor ส่วนคะแนนเฉลี่ยผลการเรียนในรายวิชาศิลปะถือว่าเป็นตัวเกณฑ์ถ้านักเรียนหรือนักศึกษาที่มีคะแนนสูงจากแบบสอบถามวัดความถนัดทางการเรียนศิลปะเมื่อเข้ามาเรียนก็สามารถเรียนได้คะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีย่อมแสดงว่าแบบสอบถามวัดความถนัดทางการเรียนศิลปะเนี่ยมีความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์สูงนั่นเองในการคำนวณหาความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นี้นะครับจะคำนวณตามชนิดของแบบทดสอบซึ่งเหมือนกันเลยนะครับกับความเที่ยงตรงตามสภาพก็คือแบ่งเป็นแบบทดสอบอิงกลุ่มกับแบบทดสอบอิงเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงกลุ่มเป็นอย่างไรความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงเกณฑ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในส่วนของความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงกลุ่มการหาความเที่ยงตรงของแบบทดสอบอิงกลุ่มเป็นการหาโดยเอาคะแนนของแบบทดสอบนะครับไปหาความสัมพันธ์กับผลงานที่สำเร็จไปแล้วนะครับเช่นคะแนนเกรดเฉลี่ย GPA ที่จบการศึกษาไปแล้วนะครับผลการปฏิบัติงานเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะครับแบบทดสอบที่จะหาค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์เนี่ยจะต้องสอบก่อนที่กลุ่มตัวอย่างจะเรียนจบหรือเรียนสำเร็จไปนะครับแบบทดสอบที่ใช้ในการสอบคัดเลือกเมื่อสอบกลุ่มตัวอย่างแล้วก็ต้องรอให้กลุ่มตัวอย่างนี้เรียนจบไปก่อนหรือสำเร็จไปทำงานแล้วจึงจะเอาเกรดเฉลี่ยหรือผลการปฏิบัติงานมาหาความสัมพันธ์กับคะแนนสอบคัดเลือกนะครับแสดงว่าใช้ระยะเวลาห่างกันพอสมควรถ้าความสัมพันธ์มีค่าสูงแสดงว่ามีความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์สูงนะครับจึงสามารถนำแบบทดสอบไปสอบคัดเลือกได้หรือจะนำไปใช้ต่อไปในอนาคตได้เพื่อพยากรณ์ความสำเร็จในการเรียนหรือพยากรณ์ความสำเร็จในการทำงานของผู้เรียนของเรานะครับในการหาค่าความเที่ยงตรงชนิดนี้นะครับหรือความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์แบบทดสอบอิงกลุ่มเนี่ยนะครับคำนวณจากสูตร R นะครับหรือสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะครับแทนด้วยค่า R เนี่ยเช่นเดียวกับค่าความเที่ยงตรงเชิงสภาพเลยนะครับโดยที่ x เนี่ยคือคะแนนของแบบทดสอบที่ต้องการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์แล้ว y เป็นคะแนนที่หลังจากเรียนจบไปแล้วทำงานไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสูตรของความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบจากหน้าจอที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นสูตรนะครับในการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ถ้าพิจารณาดีๆแล้วนะครับนั่นคือสูตรเดียวกันเลยกับค่าความเที่ยงตรงเชิงสภาพจากที่เราเรียนจากวิดีโอชุดที่ผ่านมานะครับค่า xy หรือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เนี่ยก็คือค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นั่นเองนะครับตัว n ใหญ่นี่ก็คือจำนวนของผู้เรียนที่ทำแบบทดสอบนะครับซิกมา x นะครับก็เหมือนกันเลยคือผลรวมของคะแนนแบบทดสอบที่หาความเที่ยงตรงแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้เป็นการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นะครับซิกมา y จะต่างกันเพราะว่าซิกมา y อันนี้เป็นผลรวมของคะแนนความรู้ของผู้เรียนที่เรียนจบไปแล้วนะครับหรือเป็นคะแนนเกณฑ์นั่นเองส่วนซิกมา x กำลังสองจะเป็นผลรวมของคะแนนของแบบทดสอบนะครับของผู้เรียนแต่ละคนยกกำลังสองแล้วตัวซิกมา y กำลังสองเนี่ยก็เป็นผลรวมคะแนนเกณฑ์ของผู้เรียนแต่ละคนยกกำลังสองนะครับ
ส่วนตัวสุดท้ายที่เราเห็นตัวด้านบนนะครับที่เป็นตัวตั้งก็คือ sigma xy เนี่ยก็เป็นผลรวมของผลคูณระหว่างคะแนนของแบบทดสอบกับคะแนนเกณฑ์นะครับเมื่อเทียบ 2 สูตรจากสูตรของการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงสภาพกับความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์นี้นะครับย้ำนะครับว่ามันคือใช้วิธีการแบบเดียวกันเลยตัวต่อมานะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงเกณฑ์นะครับจากความเที่ยงตรงเชิงสภาพของแบบทดสอบอิงเกณฑ์เมื่อวิดีโอชุดที่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงเกณฑ์เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับสัญลักษณ์ตัวเดียวกันสูตรเดียวกันเลยคำนวณคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจำได้เมื่อสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับก็แปลว่าเราตอบได้เลยว่าเราจะใช้สูตรในการคำนวณเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับซึ่งการหาค่าความเที่ยงตรงแบบทดสอบอิงเกณฑ์เนี่ยก็จะมีความหมายเช่นเดียวกับแบบทดสอบอิงกลุ่มต่างกันตรงที่วิธีการในการคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงแค่นั้นเองนะครับซึ่งจะคำนวณในลักษณะหาความสอดคล้องของความรอบรู้กับความไม่รอบรู้ของผลการสอบจากแบบทดสอบนะครับที่จะหาความเที่ยงตรงกับสถานภาพนะครับหรือสภาพในอนาคตนะครับเราเรียกว่า future status นะครับโดยสูตรที่บอกว่าเหมือนกันก็คือสูตรการหาค่าฟรีนั่นเองนะครับตามภาพที่ขึ้นหน้าจอณขณะนี้อันนี้คือสูตรในการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ของแบบทดสอบอิงเกณฑ์ครับผม